ว่าวัดดาวเรืองนี้ตั้งอยู่ที่ไหนตามเข้ามาเลยวัดดาวเรืองได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพ.ศ. 2381 มีเขตวิสุงคามสีมากว้าง 15 เมตร 65 เซนติเมตร มีความยาว 22 เมตร 20 เซนติเมตร ต่อมาในปีพ.ศ. 2526 ได้มีการบูรณะซ่อมแซมครั้งใหญ่เนื่องจากเสนาสนะและถาวรวัตถุได้ทรุดโทรมลงไปเป็นอย่างมากนะโดยการนำของท่านพระอาจารย์พรเตชะทโรซึ่งเป็นเจ้าวาดรูปปัจจุบันพร้อมด้วยนายเจริญชัยเสนนายสวนดาวกระจายนายสุขชาวพรมและราษฎรชาวหมู่บ้านดาวเรืองทุกคนโดยมีนายเฉยแก้วสถิตซึ่งเป็นผู้อุปถัมภ์ใหญ่ในการบูรณะครั้งนี้ต่อไปก็จะได้พาชมสถานที่ต่างๆนะที่แรกเลยก็คืออุโบสถของวัดดาวเรืองนะเราเข้าไปดูข้างในกันสำหรับโบสถ์ของวัดดาวเรืองก็มีกว้าง 7 เมตร 25 เซนติเมตรมีความยาว 19 เมตร ก็ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพ.ศ. 2381เขตวิสุงคามสีมาก็กว้าง 15 เมตร 15 เซนติเมตร ยาว 22 เมตร 20 เซนติเมตรบูรณะครั้งใหม่เมื่อพ.ศ. 2526นี่ก็จะเป็นภายในโบสถ์วัดดาวเรืองเนาะก็จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังซึ่งประกอบไปด้วยภาพของพระโพธิสัตว์10 ชาตินะหรือที่เรารู้จักกันในชนชาติโบสถ์วัดดาวเรืองก็สร้างเมื่อพ.ศ. ใดไม่ปรากฏนะคิดว่าน่าจะสร้างพร้อมๆกับมากับการสร้างวัดขนาดของโบสถ์ก็มีความกว้าง 7 เมตร 25 เซนติเมตรมีความยาว 19 เมตรอย่างที่กล่าวไว้แล้วว่าได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อพ.ศ. 2381 มีเขตวิสุงคามสีมากว้าง 15 เมตร 65 เซนติเมตรมีความยาว 22 เมตร 20 เซนติเมตรบูรณะครั้งใหม่นะเดิมทีเนี่ยโบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์ทรงสมัยเก่านะมีความชำรุดทรุดโทรมไปมากชาวบ้านก็เลยได้บูรณะกันครั้งใหม่เมื่อพ.ศ. 2526นะโดยการสร้างครอบลงไปกับโบสถ์หลังเดิมนะไม่ได้รื้อทิ้งนะก็สร้างโบสถ์หลังใหม่ครอบลงไปมีการต่อเติมทำดาดฟ้าขึ้นมาใหม่ทำหลังคาขึ้นมาใหม่นะนี่ก็คือโบสถ์ของวัดดาวเรืองนี่ก็ข้างหลังก็เป็นศาลาการประเรียนหลังเก่านะเมื่อก่อนก็ใช้เป็นที่ประกอบทางศาสนาพิธีในการทำบุญต่างๆแต่ในปัจจุบันนี้ก็ใช้เป็นศาลาธรรมสังเวชนะเพราะว่ามีศาลาการประเรียนหลังใหม่แล้วสำหรับการพาชมวัดดาวเรืองในวันนี้ก็คงจะจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากจะมาเที่ยวชมบรรยากาศภายในวัดดาวเรืองอยากจะมาไหว้พระก็มาได้โดยสะดวกเพราะว่ามีเส้นทางสายหลักผ่านอยู่แล้วก็อยู่ติดถนนเทศบาล 5 อำเภอเมืองสระบุรีเป็นวัดที่หาง่ายมากแล้วก็และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปแนะนำวัดดาวเรืองโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดี